เช้าวันที่ 17 นะครับมิถุนายนนะครับ2568 วันนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ฉงชิ่งมีแผนจะเดินทางไปกลับไปที่เฉินตูนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะมีไปไหนบ้างก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับตอนนี้เราอยู่ตรงกว้ายอะไรโหลๆอะทุกอย่างจะพาไปดูจุดที่ตึกมันบุดลงครับตึกเราอยู่ชั้นหนึ่งจากฝั่งโน้นเดินมาขึ้นโรงพยาบาลจากฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวจะตรงไปทางนู้นถ่ายไปเองครับเอาถ่ายไปเองใช่ปะไม่ลงชานี้เลย ที่เฉินตูก็มีตึกเมื่อกี้อยู่ชั้นหนึ่งจากตรงนู้นใช่ไหมตรงนู้นมันเป็นชั้นหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นมาอีกชั้น2บนโรงพยาบาลแล้วเขาบอกว่าถ้าเดินไปตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นชั้น20กว่าเนี่ยอีตรงสะพานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดมหัศจรรย์ของเมืองฉงชิ่งจริงเหรอจริงปะมันจะเสียวไหมเนี่ยชั้น22แล้วเดี๋ยวเอาแล้วเมื่อกี้เราเพิ่งเดินมาแค่ชั้นเดียวเองนะเฮ้ยจริงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาดีได้ไงอ่ะเชื่อจริงไม่ได้他不带手机呢，他那玩什么？โอ้ยสูงจริงว่ะไม่กล้ามาดูเลยอ่ะอยู่ดีมันโผล่ชั้น22ตอนนี้เรามายืนอีกฝั่งหนึ่งของตึกมองลงไปนี่แบบเสียวมากๆเลยครับคนที่มาพักโรงแรมบินดุลนะครับถ้าจะมาเที่ยวตึกไอ้นี่นะครับเดินลงใต้ดินมาโผล่ตรงนี้ได้เลยเนี่ยบันไดเนี้ยก็ถึงขึ้นไปก็เจอเลยนะครับเป็นไอ้จุดที่เป็นตึก22ชั้นนะครับเรื่องนี้อะไรอ่ะคือคุณตอนนี้เรากำลังเดินไปตึกที่มีแมวเหมียวนะครับแล้วก็เป็นศูนย์รวมของคาเฟ่หลายๆแห่งก็เดินจากตัวควายป่าโลเมื่อสักครู่เดินเลี้ยวแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆไม่ไกลกันมากครับเอาอะไรวะมาโผล่ตึกนี้ได้ไงอ่ะอีแมวเหมียวเนี่ยมันอยู่ข้างตึกตะเกียบเฮ้ยมายังไงวะนี่เหรอเดินข้ามนี้ก็เข้า108ได้เลยเก่งอะแม้ว่า108มันยาวเฮ้ยดีอะเราเพิ่งมาค้นพบวันกลับเหมียวแต่ว่ามีฟันเหยินๆนะหรือว่ามันเป็นไม่มันเป็นแมวฟันเหยินหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นแมวฟันเหยินน่ารักดีอะอันนี้คืออะไรอ่ะหม้อก๋วยเตี๋ยวเหรอหม้อก๋วยเตี๋ยวเราเดินตรงกันมาเรื่อยๆจนมาถึงโซนคาเฟ่ต้องบอกว่าตรงนี้น่ารักมากๆเลยมีจุดถ่ายรูปหลายๆมุมแล้วก็เป็นโซนขายของที่ระลึกตรงนี้เป็นจุดสแตมป์นะครับวัยรุ่นฉงชิ่งฮิตกันมากๆเลยสำหรับการสแตมป์ไปเที่ยวที่ไหนเจอทุกที่นะครับมันตรงนี้ก็เจอเหมือนกันยืนตรงกลางเลยเดี๋ยวจะถ่ายตึกนี้นะครับถ้ามาเสร็จอะไรอ่ะ
รือเราลองสั่งอันนี้ดีกว่าจะได้เห็นงั้นเดี๋ยวเดินไปแต่ตอนนี้เราต้องมาสั่งอันนี้ก่อนหุ่นยนต์ ก็จุ้ยต้องสิบสามหยวนนะ น้องคนนี้กำลังจะขายน้องขายอะไรบ้างวะน้องขายไอติมขายกาแฟขายน้ำส้มเอาสักอย่าง อ๋ออันไหนอีกอ่ะมีหมดแล้วเหรอ นี่จะขายแค่นี้ปะ ก็13หยวนแพง 9 หยวนอะอเมริกาโน่มาดูน้องนะครับ น้องขายกาแฟพนักงานตาบ้องแบวใช่ไหมน้องมีอุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ข้างหลังด้วยนั่นอะมีขายอะไรบ้างมีไอติมมีกาแฟมีน้ำส้มมีน้ำบลูเบอร์รี่กับบูเบอร์รี่ปั่น อ้าวก็ตัวเองบอกเอากาแฟ กาแฟก็ได้เดี๋ยวดูน้องทำกาแฟ เดี๋ยวเราจะใช้ Alipay สแกนจ่ายนะครับสแกนเลยเดี๋ยวจะรอดูว่าน้องจะทำยังไงบ้างตาบ้องแบวมากนี่ตู้ไอติมอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเป็นตู้กาแฟอยู่ฝั่งนี้ มาแล้วครับเฮ้ยน้องเติมน้ำร้อนเหรอเป็นกาแฟร้อนเหรอ โอ้ my god กาแฟร้อน โอ้อากาศกำลังดีตอนเนี้ย ไม่เอา ไม่ได้แล้วน้องเติมน้ำร้อนให้เต็มแก้วแล้วมา ลืมดู มาแล้ววางร้อนด้วย เปิดประตูน้องเปิดเฮ้ยเปิดแล้ว เย็นนะข้างในอ่ะ ร้อนไปข้างในเย็น แล้วก็ใส่น้องเอาฝาด้วยฝาไปแล้วนะปิดแล้วนะขอโทษเรียบร้อยไหนขอดูแก้วหน่อย ร้อน ร้อนด้วย ร้อนจ้า อากาศก็ร้อน แต่ก็ร้อน จบ ไม่รู้ค่ะ เห็นอะไรถูกสุด หลังจากเราได้กาแฟร้อนมาแล้วนะครับ เราก็เดินกันมาเรื่อยๆ มาเจอตรงนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกต่างๆ แล้วก็จะมีเป็นพวกตัวสแตมป์เช่นเดียวกันนะตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนที่เดินด้านไปตรงนี้จะมีเป็นพวกสตรีทอาร์ตงานน่ารักมากๆนะเป็นแบบสไตล์จีนโบราณมีหลายจุดมีตู้ถ่ายสติกเกอร์ด้วย คิดว่าถ้ามาช่วงเสาร์อาทิตย์คนน่าจะคึกคักมากกว่านี้ครับ นี่พี่พักกันเลยอ่ะ สวยด้วย ที่สวยจริง เหมือนเราเดินมานิดเดียวเองอ่ะถ้าเราเดินมาอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นจุดชมวิวสวยๆเลยอ่ะ วิวแม่น้ำสวยมากใจซะหน่อยยาวไปถึงเลยไหม มันไปหงยาต้งไงใช่ไหมตรงนั้นคือหงยาต้งใช่ไหมใช่ นี่คือทางลงไปข้างล่างมันอยู่ข้างโรงแรมมาเลย อ๋อ ที่คนเขาไปถ่ายรูปกันตรงนั้นอ่ะเอ้าเสียดายอยู่อีกวันนะเสียดายเนาะ ไม่ทันแหละ จองตั๋วรถไฟไปแล้ว เมาเมา 2 ตัวแมวส้มตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยเหรออุปุกเลยเหรอ นี่ไงน่ะผู้ชายเล่นอยู่ ไปเล่นกับแมวส้มก่อนนะ แต่ว่าเขาห้ามจับแมวส้มนะแต่แมวตัวดำจับได้ เขาเขียนป้ายไว้ว่าดอนทัดเลย แมวส้ม แสดงว่ามันต้องกัดไงนอนอยู่ใต้ เราเล่นแมวเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินกลับกันโดยเราออกทะลุไปที่ถนนด้านหน้า
ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักนะครับ เป็นเส้นที่มีตึกตะเกียบตั้งอยู่พอเราออกมาด้านหน้านะครับ เราก็จะเจออีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจุดนี้นะครับ ที่ใครต้องมาถ่ายรูปก็คือเจ้าแมวสีชมพูตรงนี้นะครับ เสิร์ฟด้วย แล้วก็โซนด้านหน้าก็จะมาวนเจอกับร้านชาจี เหมือนตอนที่เราเข้าไปตอนแรกครับ เฮ้ยมันขยับได้เหรอหอมจะมีร้านชาจี และนี่ก็เป็นทั้งหมดของตรอกไดเจียนะครับที่เราพาเข้าไปสำรวจทางด้านในแล้วก็ด้านนอก ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นมุมที่คิกชิลๆเหมาะกับการมานั่งตอนเช้ามากๆครับเราเดินข้ามฝั่งมาที่ห้างพาร์ค 108 มาเจอกับชาเซ็กซี่ทีนะครับของพาร์ค 108 เนี่ยเขาจะมีเป็นขายของที่ระลึกต่างๆของร้านชานี้นะครับใครอยากได้ของที่ระลึกก็แวะมาดูได้ครับในห้างพาร์ค 108 จากนั้นนะครับเราไปเก็บกระเป๋าเพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่เมืองเฉินตูนะครับซึ่งเราจองรถไฟไปแล้ว ตอนเที่ยงครึ่ง เดี๋ยวเราจะเรียกที่ถัดไปนะครับว่าที่ไปเฉินตูด้วยรถไฟความเร็วสูงภายในรถไฟบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันที่ EP ถัดไปได้เลยนะครับ เนี่ยมาถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟชงชิ่ง